วันนี้ก็มาทำคลิปเล่นๆเพราะว่าสั่งของมาใหม่ก็เพิ่งได้ก็คือสั่งอาหารเอกบุกไปอันนี้ที่ใส่การ์ดเป็นโซเลนพาสองแล้วก็เมื่อไม่นานเพิ่งจะแกะบ้านเป็นโซเลนไปก็เลยมีการ์ดที่ได้มาก็ทำมาใส่บ้างนี่เป็นอันดีเทลแต่ว่าทุกคนต้องใส่ซองใส่ก่อนใส่ไม่ได้มันต้องไปซองนี้ก่อนน้องซองน้องจริงๆเย็นมากแล้วก็มีการอุดมแต่ว่าเอาเล่นก่อนก็วันนี้จะมาแกะของอีกแล้วก็คือของมาเพิ่งจะได้เป็นสิ่งที่แบบว่าคือเขาเรียกอะไรอยากได้อยู่แล้วแต่ว่าตอนแรกอะเหมือนแบบเขาปิดทีไปแล้วก็ฉันตัดไปแล้วเหมือนเป็นอันของที่อยากได้อยู่แล้วแล้วก็พอดีว่ามีน้องส่งมาให้ก็มีคนขายของส่งก็เลยแบบว่าติดไปเอาเลยแล้วก็ราคาดีอยู่เขาบอกกับเปิ้ลให้ด้วยน่ารักมากเฮ้ยคือตัวน่ารักมากทุกคนน่ารักโคตรน่ารักมากเลย